สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวหูฟัง AirPods 2 ตัวนี้กันครับเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Apple ครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดนะครับว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมีส่วนไหนที่เหมือนเดิมแล้วก็มีส่วนไหนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปจากตัว AirPods รุ่นแรกบ้างติดตามครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับทางด้านดีไซน์ของตัวกล่องเก็บแล้วก็ตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยยังคงเป็นเหมือนกับตัว AirPods รุ่นที่1นะครับ Apple ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมเลยนะครับในส่วนนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับใน AirPods 2 เนี่ยก็คือมี2รุ่นย่อยด้วยกันก็คือรุ่นที่รองรับการชาร์จแบบมีสายแบบเหมือนตัว AirPods รุ่นแรกนี่แหละครับแล้วก็อีกรุ่นย่อยหนึ่งเนี่ยก็คือรุ่นที่รองรับการชาร์จไร้สายเพิ่มเข้ามานะครับโดยรุ่นที่ชาร์จไร้สายเพิ่มเข้ามาเนี่ยตรงกล่องเขาจะเขียนเป็นลักษณะนี้ครับก็คือเป็น AirPods with Wireless Charge ตรงนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะเห็นชัดเจนแต่ถ้าเป็นกล่องของตัวที่ไม่ใช่ตัวชาร์จไร้สายเนี่ยตรงนี้แทบจะแยกตัวกล่องเนี่ยกับรุ่นที่1รุ่นที่2เนี่ยไม่ออกเลยครับสิ่งที่พอจะแยกได้นะครับถ้าเป็นตัวกล่องสำหรับรุ่นที่ไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายเนี่ยถ้าใครไปเจอเนี่ยเราบอกขายราคาถูกลักษณะเนี้ยแล้วไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยมันคือรุ่นที่1ที่แบบโดนเอามาหลอกขายเป็นรุ่นที่2หรือเปล่าลักษณะนี้เพราะว่าตัวรูปร่างกล่องแล้วก็รูปด้านหลังกล่องเนี่ยมันเหมือนกันไปหมดเลยครับตรงนี้เนี่ยให้สังเกตตรงตัวโมเดลนะครับตัวถ้าเป็นตัว AirPods รุ่นที่1เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเลขโมเดลที่เป็นเลข1นำหน้านะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่2เนี่ยตรงนี้เนี่ยเลขโมเดลมันจะเป็นเลข2นำหน้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พอจะสังเกตได้นะครับก็คือในส่วนของด้านหลังตัวกล่องเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยมันจะ register ที่เป็น2016นะครับส่วนถ้าเป็น AirPods 2 นะครับตรงนี้เนี่ยจะ register ให้สังเกตดูเนี่ยมันจะเป็น2018ตรงเนี้ยผมทำตารางไว้ให้ตามนี้ครับลองดูในตารางนะครับว่าตัวโมเดล number เนี่ยของตัว AirPods รุ่นที่1กับตัว AirPods รุ่นที่2เนี่ยมันเป็นเลขอะไรกันบ้างตามนี้ครับสำหรับตัว AirPods รุ่นที่รองรับการชาร์จไร้สายนะครับภายนอกเนี่ยสิ่งที่พอจะสังเกตได้นะครับก็คือตัวไฟสถานะแบตเตอรี่เนี่ยจะย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าของตัวกล่องนะครับในส่วนนี้ซึ่งจะต่างกับรุ่นที่ไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายแล้วก็ต่างกับตัวรุ่นที่1นะครับที่ไฟสถานะแบตเตอรี่เนี่ยจะยังอยู่ด้านในตอนที่เราเปิดฝาออกมาแล้วตรงส่วนนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่แบบพอจะเห็นว่าอันเนี้ยรุ่นที่เป็นรองรับการชาร์จไร้สายกับรุ่นที่ไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายนะครับในส่วนนี้แล้วก็ทั้ง2รุ่นย่อยของตัว AirPods 2 ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวชิป H1 นะครับจากเดิมในตัว AirPods รุ่นที่1เนี่ยจะใช้ตัวชิปที่เป็นเรียกชื่อว่าเป็นตัว W1 นะครับพอมาเป็นตัว AirPods 2 เนี่ยก็คือใช้ชิปที่ชื่อว่าตัว H1 ซึ่งตัว H1 เนี่ยมีความสามารถทำให้ตัว AirPods 2 เนี่ยมีฟีเจอร์บางอย่างเก่งขึ้นกว่าตัวรุ่นแรกด้วยนะครับอย่างเช่นการเรียกใช้งาน Siri นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยก็ยังต้องเคาะที่หูฟังก่อนแล้วก็เรียกใช้งาน Siri ลักษณะนี้ครับพอมาเป็นรุ่นที่2ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสั่ง Siri ได้เลยอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาไทยคือหวัดดี Siri หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเรียกได้เลยว่า Hey Siri ซึ่งพอเรียกเสร็จปุ๊บ Siri ก็จะมีการตอบรับแล้วเราก็สามารถพูดคำสั่งที่เราต้องการให้ Siri ทำได้เลยนะครับในส่วนนี้นอกจากเรื่อง Siri ที่สามารถเรียกใช้งานได้เลยนะครับในส่วนนี้ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับดีขึ้นกว่าตัว AirPods รุ่นที่1เนี่ยจากตัวอานิสงส์ของตัว H1 เนี่ยก็คือเรื่องเสียงครับที่ทำได้ดีขึ้นกว่าตัว AirPods รุ่นแรกด้วยแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมสักแค่ไหนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในส่วนของสเปคเครื่องของตัว AirPods รุ่นที่2เนี่ยสิ่งที่ปรับปรุงนะครับก็คือตัว Talk Time นะครับเวลาใช้คุยโทรศัพท์จากเดิมเนี่ยตัว AirPods รุ่นแรกเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เต็มสามารถที่จะใช้คุยโทรศัพท์ได้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงต่อการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม1ครั้งให้กับหูฟังนะครับพอมาเป็นตัว AirPods รุ่นที่2เนี่ยสามารถที่จะใช้คุย Talk Time ตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยได้สูงสุดถึงประมาณ3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ส่วนที่ปรับปรุงใน AirPods รุ่นที่2อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัว Fast Charge นะครับก็คือถ้าแบตเตอรี่ในตัวหูฟังเราหมดเนี่ยแล้วเราแบบอยากใช้ด่วนๆเลยก็คือใส่ไว้ในกล่องเนี่ยแค่15 นาทีนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถหยิบตัวหูฟังเนี่ยมาใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องประมาณ3 ชั่วโมงนะครับในส่วนนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับตัวชิป H1 ใน AirPods 2 นะครับยังสามารถช่วยลดระยะเวลาตอนที่เราสลับอุปกรณ์ได้ด้วยอย่างเช่นเรามี iPhone 2 เครื่องนะครับแล้วก็มีตัวหูฟังที่เป็น AirPods เนี่ยพอสมมติมี
โทรศัพท์เข้ามาในตัว iPhone เครื่องแรกปุ๊บแล้วเราใช้คุยโทรศัพท์กับตัว AirPods เครื่องนี้อยู่พอเราจะสลับมาฟังเพลงจากอีกเครื่องหนึ่งลักษณะนี้หรือแบบมีสายโทรศัพท์เข้ามาที่ iPhone เครื่องที่2ลักษณะนี้เราสามารถที่จะสลับหูฟังเนี่ยให้ไปอยู่สวิตช์อยู่ที่ตัว iPhone เครื่องที่2เนี่ยได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับตามที่ Apple ระบุเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้รวดเร็วกว่าเดิมประมาณสัก 30% นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตรงเนี้ยมันเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับในเรื่องการใช้งานของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับตรงนี้เนี่ยจากที่ผมได้ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากพูดถึงก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องเสียงครับผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันว่าตกลงแล้วตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมีการปรับปรุงเรื่องเสียงไปกี่มากน้อยนะครับเมื่อเทียบกับตัว AirPods รุ่นที่1นะครับในส่วนนี้จากที่ผมได้ลองมาระยะหนึ่งได้ฟังมาระยะหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่าในภาพรวมเนี่ยถ้าจะนับเป็นความแตกต่างผมว่าโหต่างกันแบบไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยครับสิ่งที่พอจะจับสังเกตได้ถ้านำมาฟังเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนนี้ก็คือเรื่องของตัวเสียงเบสเสียงต่ำที่รู้สึกได้นะครับว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมีเนื้อเสียงเบสเสียงต่ำที่หนาขึ้นกว่าตัว AirPods รุ่นที่1นะครับในส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พอจะสังเกตได้ถ้าเอามาฟังเทียบกันนะครับผมได้อีกทีหนึ่งคือต้องนำมาแบบเทียบกันแบบจะๆเนี่ยถึงจะสังเกตได้ก็คือเรื่องพลังเสียงนะครับถ้าเราเปิดในเลเวลของเสียงเนี่ยเท่ากันนะครับตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกได้นะครับว่าตัว AirPods 2 เนี่ยให้เสียงได้แบบมีพลังมากกว่าตรงนี้เนี่ยพอบอกว่ามีพลังมากกว่ามันก็เลยทำให้รู้สึกนะครับว่าในย่านเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยมันดูเหมือนชัดขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยด้วยครับในส่วนนี้ในการใช้งานข้อถัดมานะครับเป็นส่วนที่ผมผิดหวังมากที่สุดเลยครับในตัวหูฟัง AirPods 2 เกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Siri แบบที่ไม่ต้องเคาะหูฟังนะครับก็คืออันนี้ต้องย้อนนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัว AirPods นะครับก็คือตัว AirPods รุ่นแรกเนี่ยพอเราเรียกใช้งาน Siri ก็คือเราต้องเคาะไปที่หูฟังก่อนหนึ่งทีก็คือเราตั้งค่าไว้เช่นเคาะที่หูซ้ายหรือหูขวาตามที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยก็คือจะเข้าโหมด Siri ได้ตรงนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยการใช้งาน Siri กับตัวหูฟัง AirPods ผมก็ใช้ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับพอ Apple โฆษณาว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยสามารถที่จะเรียกใช้งาน Siri ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเคาะหูฟังตรงนี้เนี่ยก็อยากจะใช้นะแล้วก็สนใจที่จะแบบอยากรู้ว่ามันจะแบบเป๊ะแค่ไหนตรงนี้นะครับซึ่ง Apple พยายามโฆษณามาตลอดครับว่ามันสามารถใช้งานได้ง่ายๆเรียกทีเดียวก็แบบสามารถที่จะเรียก Siri ขึ้นมาได้เลยลักษณะนี้แต่ในการใช้งานจริงครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าในการใช้งานจริงเนี่ยถ้าถ้าผมอยู่ลักษณะนี้เป็นห้องเงียบๆลักษณะนี้ผมใส่หูฟังอยู่แล้วผมเรียกเนี่ยตรงนี้เรียกทีเดียวก็มาครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเราออกไปข้างนอกเท่านั้นแหละครับตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบที่Apple พยายามโฆษณาไว้เลยครับคือสมมติไปเดินอยู่ข้างถนนมันก็จะมีเสียงรอบๆข้างเสียงรถวิ่งลักษณะนี้อาจจะมีเสียงอื่นๆประกอบด้วยตรงนี้เนี่ยถ้าเราพูดในระดับเสียงปกติเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยพูดในระดับเสียงปกติในหลายๆครั้งเนี่ยเรียก Hey Siri ตัวหูฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าผมเรียก Siri อยู่นะตรงนี้ตัวโทรศัพท์ก็ไม่ตอบสนองใช่ไหมครับตรงนั้นแล้วก็ผมก็เลยไปทดสอบครับก็คือไปอยู่ในร้านกาแฟนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการเรียกใช้งาน Siri โดยที่ไม่ต้องเคาะที่ตัวหูฟัง AirPods นะครับซึ่งอันนี้เป็นตัว AirPods 2 ที่เขามีความสามารถในการเรียก Siri ได้เลยนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นกันเนี่ยผมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งในสภาพแวดล้อมที่ผมอยู่เนี่ยก็คือในร้านกาแฟปกติทั่วไปนะครับที่แบบทุกคนเจอได้นะในห้างมีเสียงเพลงนะครับมีเสียงรอบๆข้างมีโต๊ะตรงนู้นตรงนี้คุยไปมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเพลงพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะใช้จำนวนการเรียก Siri เนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งในระดับเสียงปกติทั่วไปก่อนประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวโทรศัพท์ก็จะวางอยู่ตรงนี้ครับซึ่งพอเรียกไปเนี่ยมันก็คือการเรียกที่หูฟังลักษณะนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าเราจะใช้การเรียกทั้งหมดกี่ครั้งนะครับในส่วนนี้ครับครั้งที่1นะครับ Hey Siri ไม่มาครับ Hey Siri 2 ครั้งมาแล้วครับตรงนี้ครับ
ซึ่งในการทดสอบอื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ใช่แค่ว่าทดสอบอยู่ในร้านกาแฟนะครับผมยังไปอยู่ในรถไฟฟ้าแล้วผมก็ลองเรียกดูเลยว่าแบบอยู่ในรถไฟฟ้าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยพอเราอยู่กับคนอื่นเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้เสียงได้ในระดับที่แบบเสียงดังมากผมก็เรียก Hey Siri 1 ครั้ง Hey Siri 2 ครั้งก็แล้ว3 ครั้งก็แล้วตรงนี้เนี่ยก็ตัวหูฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าผมมีการเรียกใช้งาน Siri ตรงนี้อยู่แต่กลายเป็นว่ารอบๆข้างเนี่ยก็จะมองผมว่าผมทำอะไรอยู่ในส่วนนี้ตรงนี้ก็เอามาบอกกันไว้นะครับว่าการเรียกใช้งาน Siri เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป๊ะแบบ 100% ทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนเสียงเบาหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงอื่นๆรอบข้างเนี่ยกวนอยู่มากพอสมควรตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้การใช้งาน Siri เนี่ยมันแบบไม่สามารถเรียกได้เต็มที่นะครับในส่วนถัดมานะครับที่ผมว่าผมไม่โอเคที่สุดในการใช้งาน Siri กับตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของว่าแบบเรียก Siri แล้วไม่มานะครับเพราะเราแบบเรียกเสียงเบาเสียงค่อยหรือแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบมีเสียงดังแล้วตัวหูฟังไม่ได้ยินตรงเนี้ยเข้าใจได้อยู่ประมาณหนึ่งว่าโอเคมันมีข้อจำกัดอยู่แต่เรื่องของระบบ Siri ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมแบบรู้สึกว่า Apple ยังทำได้ห่วยอยู่มากนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างตัว Google Assistant นะครับถ้าใครที่ใช้ตัวลำโพง Google Assistant นะครับลองสั่งดูได้เลยครับคือเราจะสามารถพูดประโยคเดียวรวดเดียวเลยเนี่ยแล้วตัว Google Assistant จะสามารถแยกได้ว่าใน1ประโยคนั้นเนี่ยมีอยู่กี่คำสั่งถ้าปัจจุบันเนี่ยผมจะชอบสั่งตัว Google Assistant อยู่ประมาณ2หรือ3คำสั่งในประโยคเดียวกันอย่างเช่นให้เปิดเพลงหรือแบบให้เปลี่ยนเพลงแล้วก็ให้ volume up หรือ volume down ลักษณะเนี้ยซึ่งพอนำลักษณะเดียวกันเนี้ยมาพูดกับ Siri จะงงๆแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าผมสั่ง2คำสั่งนะครับในส่วนนี้แล้ว Play some music and volume up จะสังเกตได้นะครับว่าที่ผมสั่งไปเนี่ยก็คือให้เล่นเพลงนะครับแล้วก็สั่งให้ปรับระดับเสียงเพลงเนี่ยสูงขึ้นไปด้วยนะครับให้เสียงดังมากขึ้นแต่ด้วยความที่ Siri เนี่ยสามารถที่จะรับคำสั่งได้ทีละคำสั่งนะครับตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นปัญหาในการใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่างตัว Google Assistant นะครับที่ผมใช้งานตัวลำโพงเขาอยู่ด้วยเนี่ยตัว Google Assistant เนี่ยเขาปรับให้สามารถที่จะรับคำสั่งเนี่ยรูปแบบใน1ประโยคเนี่ยเรามีคำสั่งแทรกอยู่ในเนี่ย2หรือ3คำสั่งได้เลยใน1ประโยคนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกในการใช้งานเช่นสมมติผมตื่นมาแล้วผมอยากฟังเพลงจาก Spotify ผมก็บอกHey Google แล้วก็ play some music from Spotify and volume up อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่า volume up 60% อะไรลักษณะเนี้ยซึ่ง Google ก็จะเข้าใจทั้ง2คำสั่งเลยนะครับในส่วนนี้ซึ่งพอมาเป็น Siri เนี่ยตรงนี้ผมถือว่าเป็นจุดที่น่าผิดหวังที่ Apple ยังไม่ทำให้ Siri เก่งขึ้นในส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าพอสั่งแบบรวดเดียวไม่ได้ก็เลยทำให้ถ้าผมอยากสั่งแค่2อันนี้ก็คือแบบplay music แล้วก็ volume up หรือ volume down ลักษณะนี้ผมก็ต้องเรียก Hey Siri ขึ้นมา2ครั้งนะครับซึ่งพอมันไปประกอบว่าการเรียกใช้งาน Siri มันไม่ได้แบบ 100% ในการที่จะแบบพูด Hey Siri แล้วแบบ Siri จะแบบตื่นขึ้นมาลักษณะนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วมันก็แบบไม่ได้ชัวร์ทุกครั้งที่เราจะเรียกใช้งานตรงนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนเดิมครับหยิบ iPhone ขึ้นมากด2ที3ทีแล้วก็เสียบใส่กระเป๋าลงไปเนี่ยตรงเนี้ยทำได้เร็วกว่าที่จะแบบมาหวังลมๆแรงๆกับการเรียก Hey Siri บนตัวหูฟัง AirPods 2 ซะอีกครับในการทดสอบข้อถัดมานะครับตรงนี้ผมทดสอบเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จไร้สายของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเลือกตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยเป็นตัวกล่องเก็บที่รองรับการชาร์จไร้สายนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าตัวการชาร์จไร้สายของตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมันทำได้รวดเร็วสักแค่ไหนนะครับจากที่ผมทดสอบนะครับก็คือผมใช้งานไปเรื่อยๆจนตัวกล่องเก็บเนี่ยตัวแบตเตอรี่ในกล่องเก็บเนี่ยเหลือระดับอยู่ที่ประมาณ 10% ผมถึงเอาไปวางชาร์จไร้สายนะครับในส่วนนี้ซึ่งจากที่ผมทดลองนะครับก็คือประมาณ2นาทีนะครับตัวแบตเตอรี่ถึงจะขึ้นมา 1% ซึ่งถ้าเทียบดูนะครับก็คือจาก10ไปถึง100เนี่ยแล้วก็คูณ2ไปเนี่ยมันเท่ากับต้องใช้ระยะเวลาประมาณ3ชั่วโมงถึงจะชาร์จให้เต็มตัวกล่องเก็บนะครับในส่วนนี้ซึ่งในตัวของส่วนหูฟังเนี่ยจากรูปที่เห็นเนี่ยก็คือตัวหูฟังเนี่ยตัวแบตเตอรี่เขาเต็มอยู่ 100% อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ซึ่ง
ถ้าลองคิดดูว่าตัวแบตเตอรี่ของหูฟังก็หมดด้วยแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของกล่องเก็บก็หมดด้วยแล้วจะชาร์จไร้สายเนี่ยก็น่าจะใช้ระยะเวลาที่นานมากพอสมควรนะครับซึ่งจะต่างกับการชาร์จแบบเสียบสาย Lightning นะครับจากที่ผมทดสอบนะครับประมาณ1นาทีก็ขึ้นมา 1% เลยซึ่งเนี่ยก็เรียกว่ากลายเป็นว่าการชาร์จไร้สายเนี่ยช้ากว่าการใช้แบบเสียบชาร์จแบบมีสายเนี่ยถึงเท่าตัวนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็ให้เป็นข้อสังเกตกันไว้นะครับถ้าใครที่จะซื้อตัวที่เป็นกล่องเก็บแบบรองรับการชาร์จไร้สายนะครับในข้อถัดมาครับที่ผมทดสอบนะครับก็คือจากที่ Apple พูดไว้เนี่ยว่าตัวหูฟัง AirPods 2 ที่ใช้ชิป H1 เนี่ยสามารถที่จะสลับอุปกรณ์นะครับเวลาเราแบบมี iPhone 2 เครื่องแล้วสลับการใช้งานไปมาโดยใช้ตัว AirPods ตัวเดียวกันเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วขึ้นตรงนี้เนี่ยผมก็ทดสอบใน 2 ลักษณะนะครับอันดับแรกเลยที่ผมทดสอบเนี่ยก็คือถ้าเข้าไปในส่วน Setting นะครับแล้วเข้าไปใน Bluetooth แล้วผมลองแบบกดสลับไปมาตรงนี้เนี่ยก็จากเดิมนะครับถ้าเป็นตัว AirPods รุ่นแรกเนี่ยจากเดิมใช้เวลาอยู่ประมาณ5วินาทีนะครับพอเป็นตัวAirPods รุ่นที่2นะครับจะใช้เวลาเหลืออยู่ประมาณ3วินาทีนะครับในส่วนนี้แล้วก็ถ้าเป็นในการใช้งานจริงๆนะครับก็คือฟังเพลงด้วยตัวหูฟัง AirPods 2 กับตัว iPhone XS Max ที่ผมใช้อยู่แล้วก็จะสลับไปฟังเพลงจากตัว iPhone XR อีกเครื่องหนึ่งลักษณะนี้ตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาลดลงมานะครับจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นตัว AirPods รุ่นที่1จะใช้เวลาตอนสลับจังหวะประมาณเนี้ยประมาณ10วินาทีครับพอเป็นตัว AirPods รุ่นที่2นะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาลดลงมาเหลือประมาณ7วินาทีนะครับตรงนี้จากที่ผมแบบจับเวลาดูหลายครั้งนะครับในส่วนนี้ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นแต่สำหรับผมเองนะครับระยะเวลาในการใช้งานจริงตอนที่ฟังเพลงแล้วแบบจาก10วิเหลือ7วิลักษณะเนี้ยที่แบบพอสลับอุปกรณ์จากตัว iPhone XS Max ไป iPhone XR หรือสลับไปมาลักษณะเนี้ยตรงนี้ผมว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันนานหรือแบบมันเร็วขึ้นอะไรอย่างมีนัยยะนะครับแต่โอเคถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าทำระยะเวลาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 30% ครับในส่วนของการใช้งานคุยโทรศัพท์ของตัวหูฟัง AirPods 2 ตรงนี้นะครับก็ยังต้องชื่นชม Apple อยู่เหมือนเดิมนะครับว่าสามารถที่จะทำได้ดีจริงๆแล้วก็คู่แข่งนะครับในส่วนของหูฟัง True Wireless ด้วยกันเนี่ยก็ตามมาถึงในระดับที่ตัว AirPods ทำได้แบบโหยากมากเลยครับก็คือเรื่องการที่ว่าเราสามารถที่จะสลับหูฟังนะครับไปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยใช้คุยโทรศัพท์ข้างเดียวได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องยึดข้างใดข้างหนึ่งว่าต้องเป็นเฉพาะข้างขวาหรือเป็นเฉพาะข้างซ้ายในการใช้คุยโทรศัพท์นะครับในส่วนนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าสมมุติว่าผมใช้ฟังเพลงอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วพอคุยไปนานๆเนี่ยการว่าพอเช็คระดับแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับตัวหูฟังข้างขวาแบตจะหมดละผมใส่ไปในกล่องก่อนเลยแล้วผมก็เหลือหูฟังข้างซ้ายข้างเดียวเนี่ยใช้คุยโทรศัพท์ก็สามารถทำได้แล้วก็พอหูฟังข้างซ้ายจะแบตหมดผมก็เสียบหูฟังข้างซ้ายลงไปแล้วหยิบข้างขวาขึ้นมาคุยแทนลักษณะนี้ก็ยังสามารถทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับรวมถึงเรื่องเสียงนะครับเวลาใช้ตัวหูฟัง AirPods เนี่ยคุยโทรศัพท์เนี่ยทุกคนจะบอกเลยว่าเสียงแบบค่อนข้างแบบชัดแล้วก็เคลียร์มากตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชม Apple ว่ายังทำได้ดีอยู่มากทีเดียวครับสรุปนะครับสำหรับตัวหูฟัง AirPods 2 เท่าที่ผมได้ใช้งานนะครับคือผมเนี่ยกลายเป็นว่าซื้อมาเพื่อทดแทนตัวรุ่นแรกนะครับที่แบตเตอรี่เสื่อมไปอย่างชัดเจนแล้วครับคือจังหวะที่ตัวหูฟัง AirPods 2 ออกมาพอดีซื้อมาทดแทนแล้วก็ตัวเรื่องเสียงนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ได้ฟังแบบเปรียบเทียบกันแบบจ่าๆตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเสียงมันดีขึ้นอะไรมากมายนะครับในส่วนนี้โอเคพอฟังเปรียบเทียบรู้ว่าตัวเนื้อเสียงบางส่วนเนี่ยดีขึ้นนะในส่วนนี้ก็จะประมาณนั้นแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนของ Hey Siri อะไรลักษณะนั้นนะที่แบบไม่ต้องมาแบบแตะที่หูฟังตรงนี้อย่างที่บอกไปแล้วแบบรู้สึกว่าผิดหวังนะครับว่าแบบทำได้แค่นี้เองเหรอแล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งแบบ 100% ที่แบบเรียกครั้งเดียวแล้วตัวหูฟังเนี่ยจะรู้เรื่องว่าเราเรียกนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องรูปแบบประโยคที่แบบไม่สามารถที่จะสั่งแบบ2หรือ3คำสั่งในประโยคเดียวกันได้ตรงนี้เนี่ย Siri ยังฟังไม่รู้เรื่องก็ยิ่งรู้สึกว่าผิดหวังในส่วนนี้มากขึ้นอีกนะครับแต่ในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องการใช้คุยโทรศัพท์ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนที่ AirPods ทำได้ดีที่สุดในหูฟัง True Wireless ด้วยกันในส่วนนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะหยิบหูฟังข้างไหนก็ได้หรือแบบเสียบหูฟังข้างไหนเข้าไปในกล่องแล้วเหลือหูฟังแค่ข้างเดียวแล้วใช้งานตรงนี้เนี่ยตอนคุยโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยยังเป็นหูฟัง True Wireless ที่ทำได้ดีมากๆในส่วน
ส่วนนี้นะครับในภาพรวมสำหรับผมเองตัวหูฟัง AirPods 2 ถือว่ามีการอัปเกรดเนี่ยที่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับใครที่จะซื้อรุ่นที่รองรับตัวชาร์จไร้สายของตัวหูฟัง AirPods 2 ตรงนี้เนี่ยก็ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้แบบโหชาร์จตัวแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นมาเร็วมากแต่อย่างใดตรงนี้ก็ลองไปชั่งใจดูว่าคุ้มค่ากับการที่เราจะจ่ายเพิ่มจากรุ่นปกติหรือเปล่านะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหูฟัง AirPods 2 นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ